คลิปนี้จะมาเตือนภัยเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองให้ดูแลบุตรหลานท่านดีๆนะคะแค่เสี้ยววินาทีก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งให้เปลี่ยนไปตลอดกาลขออนุญาตเจ้าของคลิปนะคะคลิปนี้จากประเทศเวียดนามนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยค่ะ